ตั้งแต่เกิดมาครอบครัวก็ไม่สมบูรณ์เลยพ่อกับแม่ต้องบอกเลยว่าเขาแยกทางกันตั้งแต่ตอนผมอายุได้18 วันได้กินนมแม่ไหมไม่ได้กินครับจะบอกความลับทำไมอ่ะจริงๆอ่ะสวัสดีครับแจมสวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการวันบันเทิงทอล์กนะครับโอ้โหยินดีมากเลยครับพบกับผมนะครับแจมรัชตะในวันบันเทิงทอล์กนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นผลงานของแจมนะครับนะขอรับนะครับละครเวลากรรมเทพแล้วก็ตอนนี้ที่ออนแอร์อยู่นะครับละครคุณชายครับนะครับแต่ว่าชีวิตจริงคุณเป็นใครตั้งแต่เกิดเลยอะชีวิตคุณครอบครัวคุณแบ็คกราวด์ครอบครัวคุณตั้งแต่เกิดมาครอบครัวก็ไม่สมบูรณ์เลยพ่อกับแม่ต้องบอกเลยว่าเขาแยกทางกันตั้งแต่ตอนผมอายุได้18 วันเกิดได้18 วันที่บึงกาฬครับจังหวัดบึงกาฬจากนั้นคนที่รับช่วงต่อก็คือปู่กับย่าผมเข้าใจแหละว่าตอนนั้นแม่กับพ่อก็ยังเด็กเขาก็คงมีเหตุผลของแต่ละท่านที่เขาต้องการไปในคนละทางกันนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมแม่ถึงทิ้งไปเร็วขนาดนั้นได้กินนมแม่ไหมไม่ได้กินครับไม่กินอยู่ในตู้อาจจะแบบได้กินนิดนึงแหละมั้งซึ่งคุณสงสัยว่าทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเร็วขนาดนั้นแล้วมันคลายข้อสงสัยนี้ตอนไหนครับตอนอยู่ประมาณปี 1ครับโหนานเหมือนกันนะปี 1คือเราโตแล้วเราอยากถามอ่ะแล้วชีวิตคุณเป็นยังไงวัยเด็กสนุกเพราะเราโตมาเราเห็นย่าเราเรียกเขาว่าแม่เราเข้าใจว่าคนนี้คือแม่มันก็เหมือนลูกไก่อ่ะพอโตขึ้นมาสมมุติว่าอยู่กับเป็ดก็เรียกเป็ดว่าแม่เหมือนกันอ่ะพอเราตื่นตาขึ้นมาเราเจอย่าเราก็เรียกว่าแม่แล้วอ่ะใช่ย่าก็จะบอกว่าลูกชายหล่าก็แบบลูกคนสุดท้องเงี้ยตอนช่วงประถมเขาก็มีจัดกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับเรื่องแม่อะไรเงี้ยครับวันแม่ทุกปีไม่เป็นไรเลยนะครับเขาก็จัดกันร้องเพลงอะไรนะค่าน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยกันก็เรียงความเรื่องแม่กันไปผมก็นั่งดูก็มันก็สนุกดีก็เป็นกิจกรรมหนึ่งโรงเรียนเหมือนกีฬาสีอะไรอย่างเงี้ยมีตอนอยู่ป .5 ไปยืนกินไอติมถังเป็นไอติมถังผมก็ไปยืนกินบนเวทีก็เห็นคนเอาแม่ขึ้นไปแล้วก็กราบแม่แล้วก็มีพิธีกันอะไรครับผมก็ยืนคิดทำไมเราไม่มีวะไม่มีแม่ทำไมเราไม่เคยทำทำไมแม่เราแก่กว่าคนอื่นทำไมแม่คนอื่นเขาสาวจังเลยวะทำไมเราไม่มีเหมือนคนอื่นวะทำไมคนอื่นเขามานั่งไหว้แม่กันแต่เราไม่เคยเห็นมาสักปีเลยพอกลับไปบ้านก็เลยถามย่าว่าทำไมจะไม่เห็นไปแบบคนอื่นเลยไม่เห็นมีแม่แบบคนอื่นเลยแม่จำไปไหนย่าก็บอกแม่ก็อยู่นี่ไงไม่คือแบบเข้าใจแล้วเขาไม่อยากให้เราเจ็บว่าแบบไม่มีเหมือนคนอื่นนะฮะอะไรอย่างเงี้ยพอจะไม่ร้องนะไม่เป็นไรนั่นแหละเขาพยายามทำไมไม่ให้เราขาดสักอย่างครับคนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้างกลับมีเธอรับเอามาใส่ใจดูแลหยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณที่ยอมรักกัน
คุณจำได้ไหมว่าคุณรู้สึกยังไง หรือคุณสับสน ผมพอเข้าใจหลาย ๆ อย่างนะเพราะว่าเราโตมาในระดับหนึ่งเราเข้าใจว่าอันนี้ปู่นี่ย่ามันมีนั่นมีนี่ละในช่วงป .5 ครับผมไม่กล้าถามไปว่าแม่ไปไหนครับแม่จริง ๆ ไม่มาแม่แท้ ๆ อยู่ไหนมันไม่ใช่คำพูดออกจากปากเด็กไงย่าเอารูปออกมาให้ดูวันนั้น เป็นรูปแม่ที่พ่อเอาทิ้งหมดแล้วเหลืออยู่ใบหนึ่งอันนี้พูดตรง ๆ เลย เห็นแล้วผมไม่รู้สึกผูกพัน เราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่าหากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไป เราไม่เคยเจอเขามาตลอด10 ปีอะเรามาเจอเขาในวันที่แบบเราโตแล้วอะ เขาคือคนแปลกหน้า ใช่เรามองเขาเป็น ณ แบบ วันนั้นนะ แต่ในใจลึกๆก็คือเขาก็ให้กำเนิดเรา แล้วเขาไปไหนเป็นอะไรถึงเลิกกันทำไมถึงทิ้งเราไปในวันนั้น แล้วทำไมแม่ถึงเก็บมาเลี้ยงได้ทำอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำถามต่างๆนานาย่าก็หาคำตอบให้ได้หมดเขาไม่เคยให้เราทุกข์อะไรกับเขาเลย วันนั้นมันก็เลยกลายเป็นเหมือนผมดีลีทออกไปเลยว่าแบบโอเคเราไม่รับ เรา รู้ ไม่ต้องมีแม่ เอาละ ไม่ต้อง ไม่มีก็ได้ ทุกวันนี้แจมก็ถือว่าเป็นคนที่ดูแลคุณ ครับ ย่า ครับ ตอบแทนท่านคุณย่าอายุเท่าไหร่ตอนนี้ ตอนนี้ 74 ครับ อู้ จะเข้า 75 แล้ว ก็เป็นคุณแม่ของเรา คุณแม่ คุณแม่ของเรา ก็เรียกแม่ทุกวันครับ อยู่ในวงการเรียกว่าแฟชั่น ตั้งแต่นายแบบเลย ประกวดนายแบบโน่นนี่นั่นถ่ายโฆษณาแคสต่าง ใช่ครับ ผมเป็นเดือนมหาลัยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยครับ แล้วคราวนี้ก็มีโมเดลลิ่งมาเขาก็ส่งเราไปประกวดบ้างประกวดนั่นประกวดนี่ พอเราประกวดเรารู้สึกว่าประสบการณ์เราเยอะขึ้นแล้ว เราอยากลองไปประกวดเวทีใหญ่ๆบ้าง ก็ได้มีโอกาสไปประกวดที่ประเทศฟิลิปปินส์เป็นตัวแทนประเทศไทยไปก็ภูมิใจครับ เพราะว่ามหาลัยก็ดีใจที่เราได้ไปเขาก็ออกเกียรติบัตรให้เลยว่าเฮ้ยสร้างชื่อเสียงให้กับมหาลัย ๆ รายการอะไรนะมิสเตอร์อะไรสักอย่างนี่ มิสเตอร์แกรนด์อินเตอร์ครับ อืม ใช่ แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ทางที่ถูกของผม ทำไมล่ะทำไมถึงคิดว่ามันไม่ใช่ทางที่ถูก นายแบบก็คือไปทางนายแบบเลยครับ ผมพยายามแล้วพยายามไปแคสละคร ซึ่งมันคนละทางกันนะมันคนละแบบกัน ผมก็เลยโอเค งั้นทิ้งเลยทิ้งออกทั้งหมดแล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่ เริ่มจากเป็นเอ็กซ์ตร้าจำได้ว่าถ่ายที่สตูแอคด้วย เป็นเรื่องที่พี่พุทธเล่น พี่ดีเจพุทธเล่นแล้ว ผมก็ไปยืนโทรศัพท์อย่างเงี้ย งานนั้นได้เงินเท่าไหร่ 400 แล้วนั่งรถจากบ้านไป X Studio กี่ร้อย ผมเหลือเงินกลับมาอยู่100 กว่าบาทเนี่ยมันได้น้อยมากแล้ว เข้าใจ ทุกวันนี้ผมเลยเข้าใจว่าเวลาเอ็กซ์ตร้าเขาไปถ่ายไกลๆอย่างเงี้ยผมก็จะถามพี่มาไกลไหมพี่มายังไงอะเป็นเอ็กซ์ตร้าละครรู้สึกว่ามันได้น้อยเกินไป ก็เลยไปเป็นเอ็กซ์ตร้าโฆษณาได้ 3,000 แล้วผมก็เลยคิดทำยังไงดีจากเอ็กซ์ตร้าจะไปเป็นตัวเมนอะผมก็เลยลองส่งแคสแล้วก็ทำโปรไฟล์ตัวเองดีๆลองไปถ่ายรูปเล่นๆแล้วก็ลองทำโปรไฟล์ตัวเองแล้วก็ส่งคำการ์ดให้เขาปรากฏว่าได้เป็นซับเมน อืม 25,000 โอ้25,000เลย งานเดียวมีผลงานแล้วได้ขึ้นเป็นเมน อืม จำได้ว่างานที่ได้เยอะที่สุดคือ 80,000 โอ้ อยากเล่นละคร ฮะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ ตอนนั้น 25 ครับ ทำ ผ ไม มรู้สึกว่ามัน ตอน ได้เงินเยอะพี่ เพราะว่าชีวิตผมมันต้องแบกรับทั้งครอบครัว ทั้งตัวเรา ทั้งอนาคตย่าเป็นอะไรขึ้นมาทำไง อืม เราเป็นอะไรขึ้นมาทำยังไง โอ้นี่เป็นตัวอย่างของการวิ่งเข้าหาโอกาส ใช่ครับ ผมประหลาดใจมากที่คุณบอกว่าคุณได้เข้าวงการ เพราะรายการรู้ใหม่ใครโสดเหรอครับ ส่งโปรไฟล์ไปที่รายการนุ่มเหมือนไฮโซดก็โดนเรียกแคส
ก็เข้ามาออดิชั่นมาแคสอะไรเสร็จ มาเป็น ขั้นตอน เขาเรียกปรัชนีใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ตอน อั นั้น ศดี เป็นดวงได้ไหมเพราะว่าจริง ๆ เหมือนแจม จะบอก เอง ความลับ ทำไมอ่ะ จริงๆอะผมมารายการเพราะอยากให้พี่บอยเห็น ผมอยากได้งานต่อ หรอ ใช่ คุณเลือกที่จะเดินเข้ามาในรายการหนึ่งรายการฮอตฮิตของช่องวัน31เพื่ออยากจะให้ผู้บริหารเห็นคุณสักแวบหนึ่งก็ยังดี ใช่ครับ ผ่านตาสักหน่อย ในความคิดผมคิดว่า เห็นผมเถอะ ผมเนี่ยแจมรัชตะมีอยู่บนโลกนะครับ มีผมอยู่บนโลกนะ ขอให้เห็นผมเถอะ 3 ปีเองนะ จาก 22 มาถึง 25 คุณได้เป็นนักแสดงแล้วนะ เร็วนะ โอ้โหพี่แต่มันลำบาก มันเร็วจริง แต่ว่าเอาจริงๆในเทปรูปใหม่ไฮโซดอะผมก็ต้องขอบคุณคนดูเลย ผู้ชมต่างๆ มันเป็นกระแสขึ้นได้เพราะคนดูจริงๆพี่ ถ้ามันไม่เป็นกระแสมันก็คือเงียบไปเลย รู้หมายใครโสดทำให้แจมได้มาเป็นนักแสดงช่องวัน31ครับ ใจที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่คิดให้เราพบเจอก็เธอไว้ให้นานเท่านาน พอละครออกไปแล้วก็มีฟีดแบ็กที่ดีมากๆเลยจากกระแสทั้งคนทำงานเบื้องหลังกระแสของคนที่บอกว่าโอ้โหช่องวันกล้าที่จะนำเสนอละครแบบนี้ ตัวคุณในฐานะนักแสดงได้รับฟีดแบ็กนี้มาแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้าง โอ้โหดีใจครับ ผมแบบปลื้มใจมาก ผมนั่งยิ้มเลย วันแรกที่เราได้เห็นทีเซอร์อะร้องไห้ เหรอ พอได้ฟีดแบ็กกลับมากับที่เราเหนื่อยไปอะเรารู้สึกว่ามันหายเหนื่อย มันชื่นใจแล้วแบบโอ้โหผมนั่งดูทุกวันเลย ผมนั่งดูใครจะด่าด่าก็ด่าผมก็นั่งอ่านไว้ก็เก็บไว้อะมันก็ถูกของเขานี่เขาด่ามันมุมมองของเขาเราก็ต้องยอมรับแหละ คนชมเราก็เก็บไว้เป็นกำไรชีวิต แต่อย่าเอามาเชิดชู ถ้างั้นมันก็จะลอยอยู่แบบนั้น รู้สึกดีมากครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบพี่ฟิล์มก็โอ้โหเป็นครูอีกคนนึงเลย เป็นครูที่สอนดีมาก ด้วยวัยที่ใกล้กันแล้วก็รู้จักกันก่อนหน้านี้แล้วเพราะพี่ฟิล์มเขาผ่านมาหลายเรื่องแล้วเราเพิ่งผ่านมา2เรื่อง มุมมองในกองถ่ายเรายังแคบพี่ฟิล์มเขาโอ้โหมุมเขากว้างไปหมดเขาทำงานมาเยอะมากเขาก็สอนว่าเนี่ยควรจะวางตัวแบบนี้นะ หาความรู้ใส่ตัวนะ มันจะได้เปิดโลกเราจะได้ไม่อยู่ในกรอบเดิมๆ mindset เราจะได้ไม่ถูกเซตไว้แบบเดิมๆพี่ฟิล์มเขาสอนเยอะมากครับ เหตุผลอะไรแค่ไหนช่วยทิ้งมันไปไหมแค่เพียงมองว่าเรารักกันก็แค่เพียงเท่านั้นพอ ละครเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในอดีต มันเป็นพล็อตของอดีต เราจะเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องคุณชายเนี่ยเยอะมากๆ การที่เราไม่เปิดกว้างทางด้านความหลากหลายทางเพศมันส่งผลให้คนหนึ่งที่เขาเป็นมนุษย์เหมือนกันกับเราดูไม่เหมือนคนอื่นทำไปทำไม ดูไม่มีคุณค่าเนอะ ดูไม่มีคุณค่าเราไปลดคุณค่าของชีวิตมนุษย์คนหนึ่งทำไม แล้วในอดีตมันก็จะสอนเราเองว่าปัจจุบันเราอยากให้มันเกิดแบบนั้นเกิดขึ้น แม้กระทั่งครอบครัวก็สอนว่าลูกจะเป็นอะไร จะเป็นเพศไหนมันไม่สำคัญครับเขาคือคนปกติเขามีความรู้สึกเขารักได้เจ็บได้จะแบ่งแยก อย่าเลยอย่าทำให้ แล้วจะใครรู้ว่าเรื่องเป็นต้นซิ่ว ต่างกัน แต่พี่ใหญ่เป็นพี่วัว ไม่เคยต่างกันก็เหมื พี่ อน กลับทำเป็นคนอื่น ของเธอรัก เพียงแค่เพราะว่าผมไม่ใช่ผู้ชาย อย่าทำให้ความรักต้องมีเงื่อนไข แค่รักเป็นเพียงแค่รักได้ไหนเหตุผลอะไรแค่ไหนช่วยทิ้งมันไปได้ไหมแค่เพียงมองว่าเรารักกันก็แค่เพียงเท่านั้นพอ ในโลกนี้มันมีอะไรหลากหลายที่คนเราไม่รู้ครับแต่สิ่งที่เราไม่รู้มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องผิดเนี่ยเราก็อย่าเอามาตรฐานของเราไปตัดสินว่ามันผิดหรือมันถูกคุณค่าของมนุษย์มันเท่ากัน มันก็คือสิ่งกลมๆที่มันมีค่าเท่ากันทุกคนนะมันอยู่ที่ใครจะตีกรอบแบบไหน ครับ ถ้าเราไม่มีกรอบทุกอย่างก็เท่ากันไปหมดผมว่ามันมีความสุข ถ้ามีโลกแบบนั้น อย่าทำให้ความรักของเราต่างกันทั้งที่มันไม่เคยต่างกัน พี่แจมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ต้องทำยังไงฮะ ถ้าชอบวันบันเทิงทอล์กนะครับ ไปกด Subscribe เลยนะครับ ที่ช่องวันบันเทิงนะครับ